วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราได้ผักบุ้งแก้วมานะคะทุกคนสวยๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูแกงส้มเทโพนะคะทุกคนเราจะแกงใส่ปลาช่อนนะคะทุกคนเราได้ปลาช่อนตัวใหญ่มาจ้าส่วนเครื่องที่เราจะตำนะคะทุกคนก็จะมีพริกแห้งกระชายแล้วก็เราจะใส่หัวหอมด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ใส่กะปิด้วยค่ะ